แหมดีทีนี้คุณอาก็อยากให้พาไปดูอีกรูปหนึ่งเป็นรูปที่2เนาะเอาของน้องมุกก่อนลูกนี่ขอดูซิเป็นรูปไหน รูปนี้ นี่เป็นรูปแต่งชุดออกไทยๆหน่อยมันคือการทรงเครื่องแต่งชุดอะไรลูกเอ้ยมันคือต้องเล่าก่อนว่าช่วงที่หนูอยู่มัธยมอะค่ะโรงเรียนหนูเขาจะมีกิจกรรมทุกปีที่จะไปเขาเรียกว่าขนพระราชทานคือสาธิตประสานมิตรสาธิตประสานใช่ค่ะสาธิตประสานมิตรก็ทีนี้หนูก็เป็นตัวแทนไปเพราะว่าหนูอยู่เอกศิลปะการแสดงทีนี้เอกเนี่ยเขาก็จะให้เด็กของเขาเนี่ยไปรำที่ศูนย์วัฒนธรรมซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่แบบว่าหนูได้ไปทุกปีค่ะแล้วปีนี้เนี่ยหนูแต่งเป็นทรงเครื่องใส่เครื่องที่ค่อนข้างเต็มยศคือหนูจะรำเป็นโรของผู้ชายก็คือเป็นตัวพระจะมีตัวพระกับตัวนางใช่ไหมคะหนูก็จะถูกจับไปเป็นตัวพระมาตั้งแต่เด็กทีนี้ภาพนี้เนี่ยที่หนูเลือกมาเพราะว่ามันเป็นหลังการแสดงหนูไม่แน่ใจว่ามันก่อนหรือว่าหลังแต่ว่าเหมือนออกมาพบปะผู้คนแล้วก็ใส่ชฎาแล้วก็ทรงเครื่องแบบเต็มยศเลยอันนี้ทีนี้หนูเลือกมาเพราะว่าคุณแม่เขากำลังจะแบบว่าช่วยขยับแบบว่าชฎาให้หนูตอนนั้นหนูบอกว่าหนูตึงหัวมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแม่ช่วยหน่อยในท่ามกลางผู้คนมากมายเนี่ยค่ะแล้วก็ได้ภาพนี้ออกมาแล้วหนูก็แบบมันดูอบอุ่นดีค่ะใช่ลูกที่กำลังแบบว่าหัวโดนหนีบด้วยชฎาเนาะใช่หัวโดนหนีบอะไรก็คือแม่แล้วแม่ก็อยู่ตรงนั้นเสมอเพื่อเราใช่ค่ะคุณแม่คือตอนที่ออกมาคุณแม่ก็ตอนแรกคุณแม่ก็ถามหาไลน์หาเลยว่าแบบว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็คือเขาอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดเราคอยดูแลเราอะไรเงี้ยค่ะใช่นี่ก็มันก็เต็มไปด้วยความรักของคุณแม่ที่อยู่ในนั้นว่ารูปนี้มันก็ไม่มีใครเก๊กภาพแล้วก็แบบว่าโพสสวยอย่างน่าประทับใจใดๆแต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ในตรงนั้นมากกว่าเนาะของพี่พิงค์อะลูก ก็อาจจะไม่ได้การแสดงเท้าแต่ว่ามันเป็นรูปนี้หนูอะไม่ได้ขออนุญาตพ่อมาแต่ว่าเอาเป็นว่า มันไม่น่าทันแล้วแต่ดูดีสิทำไมต้องขอล่ะดูดีว่าหนูเผื่อเขาไม่กลัวไงแต่ว่าถ้าคุณพ่อไม่เป็นไรหรอกพ่อหนูปล่อยออกไปแล้วค่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะใช่อันนี้ก็เป็นแอโรบิกชิงถ้วยพระราชทานเหมือนกันนี่ถือถ้วยอยู่ใช่ค่ะเป็น To be number one เมื่อก่อนถ้ามีใครจำได้ช่วงแบบทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีใช่ก็คือเราอะชิงมาตั้งแต่แบบเล็กๆกับแบบอยู่กับโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งอันนี้เป็นรูปที่ดึงมาเพราะว่าทุกครั้งที่ไปเขาเรียกว่าไปเต้นนะคะไปแข่งขันไปประกวดนะลูกใช่เขาจะอยู่กับเราตลอดใช่ค่ะใช่จะไปดูตลอดไปตั้งแต่ทำผมไปถ่ายคลิปอะไรแบบเนี้ยค่ะจริงๆถ้าใครหาเอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาไปหาคนอีกไม่ทันแล้วค่ะจริงๆคือนี่ปีอะไรคะโอ้หนูเต้นตั้งแต่อนุบาลเลยเต้นแต่อนุบาลเลยเต้นตั้งแต่อนุบาลแบบอนุบาล1 2 3ไล่มาเลยค่ะเต้นมาชิงมาตลอดโลตัสแอโรบิกทูบีโอ้ทำไมเลือกเต้นแอโรบิกเป็นคือจริงๆกีฬาจริงๆหนูเป็นคนที่ energy เยอะมากตั้งแต่เด็กแล้วก็มันไม่ได้มีแค่แอโรบิกมันมีแอโรบิกกับว่ายน้ำใช่ค่ะแต่ว่ายน้ำหนูกลัวว่าโชว์ไปแล้วมันจะแบบแล้วมีว่ายน้ำด้วยใช่แต่ว่าแอโรบิกจะเป็นอะไรที่ใช้เวลาอยู่เยอะที่สุดเพราะมันซ้อมทีมนานแบบเหมือนชีวิตแบบเรียนครึ่งวันแล้วอีกครึ่งวันก็คือซ้อมแข่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยเพื่อพร้อมเพรียงกันใช่ค่ะเพราะว่ามันเต้นเป็นทีมใช่ไหมคะแล้วการเต้นแอโรบิกติดกันแบบ10 นาทีสำหรับเด็กตอนนั้นมันต้องจำท่าก็เต้นต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นนะคะจำท่าจำบล็อกเนาะใช่ก็เลยแบบใช้เวลานานมากแล้วก็เด็กอนุบาลใช่แต่ว่ารู้ว่าแต่รู้ว่าแบบว่าทุกครั้งที่เราเต้นอะไรแบบเนี้ยคือมีทุกคนอยู่ข้างในตลอดเวลาคือเรื่องที่เด็กอนุบาลน่ะจะมาจำบล็อกกิ้งแล้วเต้น10 นาทีแล้วก็จะเต้นให้พร้อมเพรียงกับเพื่อนแล้วก็จะถูกเข้มงวดเพื่อให้ได้แชมป์ประเทศไทยอ่ะมันต้องแบบองศามือมันต้องเท่ากันใครบางคนไม่เท่ากันก็มันจะเห็นว่าใต้แถวมันจะแบบก็ต้องเอาไม้ก็ต้องเอาไม้ก็ต้องเอาให้แบบเหมือนแบบมองเป๊ะต้องเป๊ะเลยแล้วมันคือเด็กอนุบาลตอนเด็กอนุบาลฉันจับปูใส่กระด้งมากเลยแล้วก็มันเหมาะแก่การย่อท้อและเลิกลาไปมากๆแต่สิ่งที่ทำให้พิงกี้ไม่เลิกลาก็คือคือจริงๆเราสนุกถึงแม้ว่าจะมีแบบโอ้ยโดนดุแบบบ้างว่าแบบว่าเขาเข้มอยู่แล้วค่ะเพราะว่าแบบ
เขาจะเอาอะแต่ว่า เข้ม ที่รู้สึกก็คือเหมือนแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าเราทำไม่ได้ เพราะว่าเหมือนแบบถ้าเราตั้งใจจะทำตรงนี้แล้วอะเรารู้ว่าเขาก็ดันเราแบบสุดๆเลย เขาก็คือ ว่าแบบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวอย่างเงี้ย ครอบครัว คือเขาไม่ต้องมาก็ได้ อืม เขาแบบเขาก็มีครูแอโรบิกที่เขาดูเราตลอดเวลาอยู่แล้วที่เราไปแข่งอะค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยขาดสักงานเลย ไม่เคยต้องรู้สึกว่าต้องแบบชะโงกหน้ามองหาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากเอามาโชว์ให้ทุกคนรู้ว่ากว่าจะสำเร็จแต่ละอย่างอะมันมีคนที่อยู่เบื้องหลังเยอะๆใช่ค่ะ แล้วมันก็ความรักของครอบครัวนี่แหละที่ทำให้เราผ่านมันมาได้เรื่องยากมหายากในวัยจิ๋วนี้ ใช่ เนาะเราก็เลยเป็นภาพนี้ของความประทับใจนะ เป๊ะมาก จริง เป๊ะมากอังกฤษ ความวินัยเนาะของครอบครัวเนี่ยเขาถามหน่อยว่าให้พูดถึงกติกาในบ้านหรือความประทับใจความทรงจำที่เป็นกติกาในบ้านของเรากับคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยจนแบบมีเราในวันนี้ได้อะสิ่งนั้นอะที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวมันคืออะไร ของหนูนี่จริงๆแล้วด้วยความที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มันมีคุณแม่เขาเลี้ยง2 คนเนาะมีหนูกับพี่ พี่ไม้ ชายเขามันก็จะค่อนข้างหนักในเรื่องของแบบว่าแม่ก็ต้องทำงาน ใช่ ด้วยไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอยิ่งแบบเราโตมาเรามีงานอีกเราก็แยกกันทำงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงตอนเด็กๆเหรอตอนเด็กๆมีกฎเกณฑ์เยอะค่ะคุณแม่ค่อนข้างที่จะ strict เป็นคุณแม่ที่ strict เลยพอสมควรว่าลูกต้องแบบว่ามีระเบียบวินัยนะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขาคอนโทรล2 คนอะมันยากอะหนูเข้าใจนะแต่ตอนเด็กเราไม่เข้าใจเรามองว่าแบบทำไมแม่ต้องบังคับทำแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอโตมามันก็เพื่อเราทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันก็คือความรักที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็มีกฎเกณฑ์ไหมมีบ้างเป็นธรรมดาของแบบว่าคุณแม่ที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ค่ะก็มันแต่ก่อนมันก็เครียดนะคะเครียดอยู่พอสมควรเพราะว่าเขาเองแต่หนูเข้าใจนะว่าเขาเองก็เป็นแบบเป็นคนเป็นแม่มันเป็นครั้งแรกเสมอทุกคนเป็นคุณแม่ครั้งแรกเสมอ มันคือคนไม่เคยเป็นแม่มาอย่างเชี่ยวชาญก่อนหน้านี้อะเนาะ ค่ะ เขาก็มีเรามี ครั้ง พี่ ที่สองไม่มี เขาไม่ได้ทำงานเป็น แม่ แม่มานานแล้ว แต่ว่าเขาเป็นแม่ ใช่ค่ะ ครั้งแรกก็เป็นแม่พี่ไม้กับเราเนี่ยแห ใช่ ละ ค่ะใช่ก็เข้าใจถึงความแบบลำบากของเขาแล้วก็ โอ้ แต่ว่าตอนเด็กๆไม่เข้าใจตอน เด็กไม่มีเด็กที่ไหนเข้าใจหรอกจ้า ตอนเด็กๆดื้อมากแบบว่าอยากจะแหกกฎทุกอย่างอยากจะลองทุกอย่าง ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเราตอนพอโตมาเราก็เข้าใจสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ย้อนกลับไปก็เดชะบุญที่แม่เราเข้มงวด ถ้าแม่เราไม่เข้มงวดเนี่ย ก็คงไม่ได้เป็น เออ แบบนี้ คงไม่ได้เป็นแบบ ใช่ นี้ คงจะแบบว่าเป็นเด็กที่เกเรกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะคงเป็นเด็กที่ดื้อกว่านี้อีก หรือความสามารถพิเศษบางอย่างที่เรามี ใช่ค่ะ มันก็เกิดจาก จ แม่ ริงๆแล้ว เหมือนกันนะ ลำอ่ะคุณแม่บังคับหนูตั้งแต่เด็กนะหนูไม่อยาก ใช่ เรีย มันจะไปอยากลำเนาะ ไม่มีตอนเด็กคือการไปรำแล้วหนูไปรำเป็นสถานที่ที่แบบเป็นไม่มีแอร์แล้วก็ ร้อนอะ อยู่แบบมีป่ามีต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะค่ะหนูไม่ชอบหนูไม่อยากเรียนเลยตอนนั้นหนูอยากแบบอยากไปเรียนร้องเพลงอยากไปเรียนอะไรที่แบบว่ามันแบบอยู่ในห้องแอร์สบายๆแต่ว่าแม่ก็ฝึกให้ลำบากมาตั้งแต่เด็กก็เลยเรียนรู้ถึงแบบความลำบากการที่อยู่แบบไม่มีแอร์แล้วการที่ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบตั้งแต่เด็ก แต่ว่าพอโตมากลับกลายเป็นว่ามีแต่คนชมว่าหุ้ยลำได้ด้วยเหรอ มันยากนะ มันคือขนบของไทยแล้วมันคือสิ่งที่ไทยเนี่ยเป็นรากฐานของไทยมาตั้งแต่แบบไหนแล้วอะค่ะแล้วเราสามารถที่จะรำได้พี่ชายอย่างเงี้ยก็โขนทั้งรำทั้งโขนรู้สึกว่าเอ้ยเราครั้งหนึงเราเกิดมาเป็นคนไทยอะเราเกิดมาแล้วอะเราได้ทำสิ่งที่มันเป็นรากฐานของไทยได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ไงคะแม่ก็ส่งเรียนไปก่อนเราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมแม่ถึงต้องบังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็ทุกข์ทรมานเหลือเกินตอนนั้นเนาะ ใช่ทุกข์ทรมานไม่อยากไปเรียนแบบพยายามแบบเหมือนเด็กอะค่ะ ที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบแม่หนูไม่สบายหนูป่วยหนูปวด แซง ท้อง เสแสร้งต่างๆ ปวดท้องปวดหัว ใช่ค่ะทั้งนั้นเลย แต่ว่าพอโตมาก็ทำให้เรามีสกิลที่ติดตัวแล้วมันภูมิใจอะค่ะ แล้วมันมีภาพของเราที่ร่วมอยู่กับการแสดงที่ยิ่งใหญ่นั้นน่ะ ใช่จริงๆ มัน หนูมี เอาเงิน ภาพ เท่าไหร่จะซื้อได้อะ ใช่หนูมีภาพบนเวทีด้วยนะ แต่ว่ามันไกลก็เลยอาจจะไม่ได้เลือกมา แต่ก็มีค่ะทุกปีเลยมีหนูรำทั้งตัวพระรำเป็น ตัวพระนี่คือแบบตัว พระ ผู้ชายเนาะ ใช่ค่ะลำติดปีกเหมือนเป็นลำแบบลำหงส์ลำอะไรสักอย่างอะค่ะก็มีปีกมีอะไรเงี้ยคือ ทุกปีเนี่ยจะแต่งแบบคนละลุคเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยภูมิใจมาก เต็มไปด้วยแบบความทรงจำ
ที่งดงามและทำเกิดขึ้นได้ยากมากมาย เพราะว่าการเคี่ยวเข็นของแม่นี่แหละ ใช่ค่ะ เนอะ อันนี้ต้องให้แม่เลย นั่นแหละตอนนี้เด็กๆคนไหนถูกเคี่ยวเข็นอยู่ก็รู้ว่าในอนาคตอยู่จะเป็นความภาคภูมิใจเนาะ ค่ะ แบบพี่มุกแบบนี้ แล้วก็ของพี่พิงค์อะคะกฎระเบียบกติกาในครอบครัวสิ่งที่แบบว่า มันหลายเรื่องอะเข้าใจ เพราะว่ามันก็เป็นแบบวิถีของไทยเราอะ เค เนาะ ย เนี่ยหนูทำนะจะมีหลายคนมากที่รู้เลยว่าหนูทำอะไรอยู่คืออเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งไป รูดใบมะยมเหรอแล้วก็ฟุบ ประเด็นอยู่ ใครโดนบ้างใบมะยม ใช่ ขวาโอ้โหโดนหมดคือ คน ประ นี้ เด็น ไม่ อะ น่ารอดนะเนี่ย มันอยู่ตรงที่ว่า ต้นมะยมอ่ะ มันปลูกที่บ้านมันอยู่หน้าบ้าน มันสะดวก มันคือการที่เดินออกไป แม่ แล้วก็ปุ๊บฟรืด โอ้ ฟรืดอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นนะถ้าเขาเดินออกไปแล้วเราเห็นเขาอย่างนี้แล้วนะวิ่งเลยค่ะ คนเดียวที่เซฟเราได้คือคุณย่าเราเท่านั้นกอดขาย่าไปเลย เอ นี่ อก็จะรู้นะ คือถ้าถามว่าเขาบังคับอะไรเราไหมตอนเด็กๆต้องบอกว่า ครอบครัวกี้เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างเปิดค่ะ ให้ลองทุกสิ่งที่ทำแต่สิ่งหนึ่งที่กี้คิดว่า strict แล้วก็ทำให้กี้มีทุกวันนี้มันคือการที่เขาบอกว่าเลือกจะทำอะไร หรอ จะเล่นจะถ้าสมมติกี้บอกว่ากี้อยากเต้นกี้อยากว่ายน้ำกี้อยากเต้นแอโรบิก ค่ะ เขาบอกว่าจะทำใช่ไหมจะถามซ้ำว่ามั่นใจนะว่าจะทำถ้าตัดสินใจแล้วรับผิดชอบกับทุกอย่างที่ตามมาเองนะ จะไม่ใช่แบบว่าห้ามทำอนูนะไปเรียนนี้สิเขาจะพาเราไปเรียนทุกอย่างเลย แบบเหมือนลองอัน พาไป นี้ลองอัน เจอ นี้ ซะ ใช่ค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกว่าจะทำอะไร ใช่แต่หนึ่งสิ่งที่เขาขอไว้เขาจะใช้คำว่าอยากทำได้ แต่ต้องมีความรับผิดชอบ แต่หน้าที่ก็ต้องมีเหมือนกัน และหน้าที่ตรงนั้นคือการเรียน หน้าที่หลักเนาะ หน้าที่หลักคือการเรียนคือ จะทำอะไรก็ได้พาไปลองได้หมดเลย แต่เรียนต้องไม่เสีย แล้วก็ส่วนเลือกสิ่งที่เลือกที่จะแบบว่าไปทำนอกเหนือค่ะเขาบอกว่าเขาจ่ายตังค์นะเขาบอกให้เรารู้เสมอว่าเขาจ่ายตังค์นะเขาต้องขับรถพาเราไปนะ เพราะฉะนั้นอย่ามาแบบไม่อยากไปแบบ อย่างงอแง อย่ามางอแงทีหลังนะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่อยู่ตัดสินใจเอง ใช่แล้วเพราะฉะนั้น เฮ้ย กี้ คุยแบบผู้ใหญ่ชัดเจนมากเลยเนาะตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะ คือตั้งแต่เด็ก เด็กจิ๋วนะ จะรู้อย่าง เจ้าจิ๋ว นี้มาตลอด เลย ใช่ค่ะ โอ้ จะเป็นการตัดสินใจแบบเขาจะให้เราตัดสินใจตั้งแต่เด็ก แล้วก็เขาว่าสอนเราเสมอว่า ตัดสินใจนะมันไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าถ้ารู้แล้วว่าที่ตัดสินใจไปอ่ะมันผิดนะคะก็แค่รับมันพูดคำขอโทษได้ พูดง่ายต้องพูดให้ติดปากกับเขาเรียกว่าอ่ะแล้วยังไงผิดแล้วทำอะไรต่อล่ะคือเขาไม่ได้แบบว่าแบบมาพูดกับเราเสมอว่าแบบเฮ้ยผิดนะเขาบอกว่ารู้แล้วใช่ไหมแล้วเขาจะถามเราต่อว่าแล้วผิดตรงไหนล่ะอะไรที่ถ้าพูดว่าผิดอะผิดอะไรที่เรียกว่าผิดขอโทษทำไมเขาจะถามเราว่าขอโทษทำไม ขอความหมายของ ใช่ คำขอโทษ ค่ะ นั้น ใช่ แล้ว เขาจะ ที่มาว่า ใช่ เหตุอะไร ใช่จะเป็นสไตล์อย่างนี้มากกว่า คือเหมือนเขาก็จะไฮไลท์ให้แจ่มชัด ใช่ เพื่อให้เราอะ ใช่ สังเคราะห์แล้วก็ปรับปรุง ใช่ ไม่ได้ให้แบบว่าเรามาจ่อมจมกับความผิด อืม แต่ให้เรายอมรับ ใช่ ยอมรับแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้จะทำอะไร ถูก ให้ ค่ะ move on อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะ จะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็กทั้งบ้านพี่สาวก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเราขอโทษแล้วเราตอบไม่ได้อะเขาก็บอกว่าอย่างนั้นไม่ต้องมาขอโทษ ใช่ เดี๋ยวสักแต่ขอโทษ ใช่ นะ แล้วเขาถ้าสมมติเขาโกรธไปเลยแล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะคือเขาจะสอนให้เราแบบว่า ตั้งแต่เด็กอ่ะจะถูกสอนมาว่าอ่ะถ้าไม่รู้อ่ะมันไม่แปลกที่จะถามเพราะเราไม่รู้เราก็เลยจะกลายเป็นคนที่ถามตลอด ถามไทยว่า ถาม ค ว่าน นี้รู้สึก เป็นอะไรแบบว่า เอ้ยทำอะไรทำไมเหรอทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเลยเกิดอาการที่ว่า เราไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่ผิดแต่ว่าเราโอนอัพว่าเราตัดสินใจไปแล้วว่ามันกลับไปบอกว่า เพราะอันนู้นเขาบอกว่า โทษใคร มัน ไม่ ไม่ ได้ มีเหตุผลอะไรหรอกต่อให้เหตุผลมันจะเข้าข้างตัวยูก็ตามแต่มันไม่เกี่ยวแค่ว่ามันผ่านไปแล้ว แต่หลังจากเนี้ยจะทำอะไรต่อจะเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กใช่ค่ะ มีให้สร้างความชัดเจนเนาะ ใช่ ไม่รู้ก็ถาม ใช่ ขอโทษเรื่องอะไร ใช่ เป็นเลี้ยงลูกเข้มข้นดีมากเลยนะนี่เนาะอ่ะก็ก่อนจะแปลนะน้องมุกลูกพี่มิกกี้เขามีผมเอา รู้ว่า เดี๋ยวจัดการให้ เกิดอะไรขึ้นมา ไหนๆ กับหน้าเขา ดูดิ เพราะว่าแบบผมเขามัน โค้ง ลูกผม เข้าไป เยอะค่ะ ลูกผมเยอะ เป็น เนาะ คนแบบผมยักษ์ศกหน่อยๆมันเลยแบบว่ามันจะหยิกๆย่อยๆ แต่ว่ามันโค้งเข้าไปนิดนึงเรียบร้อยยังคะพี่มุกดูดิ สวยนะคะ ของไม่มีอะไรใช่ไหม สวยอยู่แล้วค่ะตอนนี้ เด็กเอ้ย